กล่องครีมอะไรนะเธอ ครีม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 ยายพอ ครีมทาก่อนนอนอยู่พอนะคะ ใช่ ทาก่อนนอนทุกวันได้เลย ผิวนุ่มชุ่มชื้นนะคะ ขอดูเนื้อครีมหน่อย ครีมจะประมาณนี้ครับ ไหนขอดูใก หนึ่ง ล้ ปุกมี10 กรัมครับ ๆเดี๋ยวนะค้างไว้ก่อนกล้องโฟกัสแบบนี้นะคะ ขอแบบทาให้ดูนิดนึง ก็นิดเกิน ว้าว ถ้าอีกก็ได้อืม นี่ซึมไวนะคะบำรุงผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวแข็งแรง ใครผิวแห้งมากๆ ทาเยอะพอก่อนนอนได้เลย ซื้อที่ไหนคะ ซื้อที่ตะกร้าได้เลยครับ เราแปะตะกร้าบริษัทของแท้เท่านั้นนะคะ เราขายแต่ของแท้ กดกับเราได้ของแท้ทุกตัว กดได้เลย กดเลย